สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกษตรท้ายบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นาของลุงพงษ์นะครับ ข้าวก็ออกหมดแล้วนะครับ ออกรวงหมดแล้ว แล้วก็เหลือหน้าอีกประมาณสัก1 ถึง 2 อาทิตย์นะครับก็จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็มาดูต้นข้าวกันนะครับ ตอนนี้สีเหมือนจะแบบยังเขียวอยู่นะครับเขียวปนเหลืองนะครับดูรวงข้าวนะครับ ดูเหมือนว่ารวงข้าวเหมือนจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีน้ำหนักด้วยแหละแต่เดี๋ยวต้องดูตอนแกะตอนเก็บเกี่ยวอีกทีนะครับ แต่เคาะดูมันก็ไม่ร่วงไม่อะไรก็มีร่วงบ้างมา3-4 วันก่อนนะครับมีพายุฤดูร้อนนะครับเล่นงานโซนแถวบ้านแม่ยื้อนะครับก็ข้าวล้มกันเป็นแถวนะครับบางเจ้าโชคดีหน่อยนะครับที่ไม่ล้มเพราะว่าข้าวยังไม่ออกรวงนะครับหรือว่าออกรวงไม่เต็มที่นะครับของลุงพงษ์นี่ก็มีเป็นหย่อมๆนะครับแต่อันนี้รู้สึกจะไม่ล้มเลยมีอันนี้นะครับข้างสักก็จะมีล้มบ้างเป็นหย่อมๆนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีตอนเกี่ยวว่าจะได้เท่าไหร่อันนี้มีเอ็นเฉยๆนะครับมีเอ็นยังไม่ล้มมีตรงนี้ก็เอ็นหน่อยนี่ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็อันนี้มีอันนี้หนักสุดแต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะโดนนิดเดียวนะครับดูเหมือนมันจะเหลืองกว่าเพื่อนด้วยนะเนี่ยโอ้โหตรงนี้ลาบเลยครับเกือบถึงน้ำอ่ะพอดีผมกลับมาจากกรุงเทพนะครับแถวโซนคลองขุงขานุนี่ลาบอะครับลาบเป็นหน้ากองยิ่งกว่าตรงนี้อีกเป็นทุกเจ้านะครับฝั่งโน้นรู้สึกสงสัยลมจะแรงน่าดูช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับไผ่เราก็จะเหลืองๆหน่อยแดดแรงครับวันนี้39 องศานะครับที่บ้านแม่ยื้ออำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร39 องศาแต่เราก็ยังอุ่นใจนะครับเรามีน้ำเต็มสระใสปิ้งเลยครับมองเห็นพื้นเลยมีหอยมีปลานะครับแต่ปลารู้สึกจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีหอยอยู่นี่ครับลาบเลยครับดูจากถนนเมื่อกี้ไม่ดูไม่ค่อยออกแต่ถ้ามาดูฝั่งนี้นี่โอ้โหนอนแอ่งแมงกันเลยนี่ก็เย็นแล้วนะครับมองไม่เห็นตะวันแล้วตรงนี้ที่ตะวันตกนะครับตะวัน
ตกดินไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังสว่างอยู่มองไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วโดนหมอกควัน PM 2.5 บางหมดวันนี้ได้ข่าวว่าเชียงใหม่นะครับวิกฤตนะครับเครื่องบินลงไม่ได้กันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีวันเกี่ยวข้าวไม่รู้จะได้ไล่ละเกวียนหรือเปล่าดูสภาพแล้วเหมือนจะไม่น่าจะได้แต่ก็ไม่แน่ครับรอบที่แล้วก็แบบนี้แหละสภาพเหมือนจะไม่ได้นะครับแต่ก็ได้ที่เป็นหย่อมๆนี่มันเป็นเหมือนดินมันพูนขึ้นมาไม่รู้เขียดหรืออะไรมันโกยขึ้นมานะครับน่าจะเป็นเขียดเพราะว่านาทุ่งนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงมันก็เลยมีพวกเนี่ยครับมีพวกแมลงตัวเล็กๆมีแมงปอมีอะไรพวกนี้ครับมาอาศัยอยู่มีแมงมุมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเรื่องเพี้ยนะครับเพี้ยไม่ลงแน่นอนลงได้ก็แมงมุมจับกินหมดเมื่อกี้ยังเห็นแมลงปออยู่เลยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนี่พันธมิตรเราโอ้โฟกัสไม่ได้ครับมันเล็กจัดต้องอย่างนี้ชึบนี่เต่าทองนี่ก็ดีนะครับช่วยรักษาระบบนิเวศนะครับพึ่งพากันและกันไม่ต้องฉีดครับยาครับหว่านปุ๋ยอย่างเดียวไล่ละเกวียนมาหลายรอบแล้วครับหรืออาจจะเป็นเพราะนาน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ ทำนาน้อยได้ข้าวเยอะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับไว้วันหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ตรงนี้ทำไมมันเหลืองอยู่หย่อมเดียวเลยโอเคครับแค่นี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ